สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายถึงศัพท์ของการทำขนมปังนะคะมันจะมีประมาณ5ตัวที่มีนาใช้บ่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วศัพท์ในการทำขนมปังเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายแบบเขาจะมีอยู่หลายอย่างนะคะยังไงรบกวนท่านผู้รู้นะคะใครที่เป็นผู้รู้ศัพท์ทางด้านนี้นะคะเขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะถ้ามีนาพูดอะไรผิดไปก็เขียนเสริมมาได้เนาะหนึ่งคือการ proof read บอกก่อนนะคะมันจะมีรูปเราจะไล่ตั้งแต่ซ้ายนะคะไปขวาแล้วก็ลากลงมาจากขวาไปซ้ายนะคะการ proof read ค่ะมีนาพูดเสมอเลยมีนาขอ proof read ก่อน proof read คืออะไร proof read ก็คือการที่เอาส่วนผสมที่เป็นของเหลวอุ่นๆเนี่ยค่ะใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะใส่เพื่ออะไรน้ำตาลทรายเนี่ยเขาจะช่วยให้ยีสต์เขาทำงานได้ดีขึ้นยีสต์เนี่ยเขาจะกินน้ำตาลทรายเสร็จแล้วใส่ยีสต์ลงไปคนทุกอย่างให้เข้ากันทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องรอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูเป็นการทดสอบว่ายีสต์เนี่ยเขาพร้อมที่จะทำงานไหมนี่คือการ proof read นะคะอันที่สองคือแป้งโดค่ะมีนาพูดเสมอแป้งโดค่ะเดี๋ยวเราเอาแป้งโดมาทำอันนี้แบ่งแป้งโดนะคะแป้งโดคืออะไรแป้งโดก็คือการที่เอาแป้งน้ำเกลือหรือแป้งน้ำยีสต์เกลือมาผสมนวดกันเป็นก้อนค่ะเป็นก้อนแป้งขึ้นมาตัวนี้ค่ะเรียกว่าแป้งโดนะคะและอันที่สามคือการ proof แป้ง proof แป้งคืออะไร proof แป้งก็คือนี่ไงไปด้วย คือ proof ก็คือการหมักค่ะไม่ว่าเราจะเป็นการหลังนวดเสร็จแล้วนะคะเราจะ proof แป้งก่อนนะคะให้เขาขึ้นเป็น2เท่านี่คือ1คือการรอให้แป้งเนี่ยเขาขยายขึ้นเป็น2เท่าตัวครึ่งก็ได้หรือขึ้นรูปเสร็จแล้วปุ๊บคลุมผ้านะคะคลุมพลาสติกขอ proof แป้งก่อนนะคะรอ proof เขานิดนึงให้เขาขึ้นก่อนอบproof คือการรอที่จะให้ขนมปังขึ้นฟูก่อนที่จะเอาไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นคือการ proof นะคะอุณหภูมิในการ proof เนี่ยจะอยู่ที่แบบ 27-32 แต่ว่าอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ระยะเวลาในการ proof ก็คือระยะเวลาในการรอให้แป้งเขาขึ้นขยายตัวเนี่ยมันก็จะลดหลั่นตามเขาเรียกตามอุณหภูมิของแต่ละประเทศของแต่ละพื้นที่นะคะเสร็จแล้วอันนี้สำคัญoverproof กับ underproof overproof คืออะไรจะได้ยินบ่อยๆ overproof ก็คือการที่เราขึ้นรูปขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ในพิมพ์หรือว่าใส่ในอะไรก็ได้ที่จะเตรียมอบ overproof ก็คือการที่เราพักแป้งนานเกินไปอุยตายแล้วฉันลืมพองเกินไปอบออกมาหน้าขนมจะยุบแต่ตัวนี้มันจะเป็นเทคนิคของการทำขนมปังไส้ทะลักค่ะเดี๋ยววันหลังมีนาสอนยิ่ง overproof มากเท่าไหร่นะคะขนมปังคืออบออกมาแล้วเขาจะยุบตัวใช่ไหมพอยุบตัวเสร็จปุ๊บใช่เลยฉีกออกมาตรงหัวเนี่ยจะกรวงจะยุบข้างในเนี่ยจะยุยถูกไหมตัวนี้ค่ะคือการ overproof แต่ว่าไม่เหมาะการไม่เหมาะเอาไว้ทำขนมปังอย่างอื่นนะเพราะว่าเขาจะเสียทรงเขาจะยุบ underproof คืออะไร underproof ก็คือการที่เราเนี่ยหมักขนมปังไม่ได้ที่คือการพักขนมปังไม่ได้ที่นั่นเองเขาสามารถที่จะพองได้มากกว่านี้ก่อนเอาไปอบแต่เราใจร้อนแล้วเอาไปอบก่อนอบเสร็จความร้อนเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นมาค่ะขนมหน้าก็จะปริจะแตกนี่คือสาเหตุของการ underproof อย่างหนึ่งนะคะเสร็จแล้วอันสุดท้ายค่ะคือการเบกกิ้งเดี๋ยวขอไปเบกก่อนนะคะประมาณ15นาทีจะเปิดไฟบนหรือไฟล่างก็ได้การเบกคือการอบค่ะเบกกิ้งคือการอบนั่นเองมีแค่นี้จริงๆนี่1 2 3 4 5ศัพท์ที่ควรรู้นะคะสำหรับพื้นฐานเลยสำหรับทุกท่านแต่ว่าถ้ามีนาพูดผิดอย่างไรแล้วท่านอื่นว่าคุณมีนาอันนี้มันไม่ใช่ละเสริมมาได้ค่ะข้างล่างเพราะว่ามีนาก็คิดว่ามีนารู้ประมาณนี้แต่มีนาก็น้อมรับนะคะในเขาเรียกว่าอะไรในความรู้ใหม่ๆไปแล้วค่ะแล้วคราวหน้าเดี๋ยวจะเอามาสอนให้อีกนะคะว่าตัวนี้คืออะไรเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสามารถแชร์ได้เลยนะจ๊ะไม่ว่ากัน